วันนี้อยากชวนทุกท่านลองสังเกตสิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดแต่หลายคนมองข้ามนั่นก็คือพฤติกรรมของเราและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราหลายครั้งเราอาจคิดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแบบธรรมดาเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือเป็นเพราะคนอื่นแต่ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าสิ่งที่เราแสดงออกทางพฤติกรรมและแม้กระทั่งสภาพแวดล้อมที่เราสร้างขึ้นในชีวิตล้วนสะท้อนความคิดที่จิตของเราปรุงแต่งขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จด้วยจิตหมายความว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรทำอะไรหรือสร้างสิ่งใดขึ้นมาในชีวิตล้วนเริ่มต้นจากความคิดที่เกิดขึ้นในจิตก่อนเสมอเมื่อความคิดเกิดขึ้นบ่อยๆความคิดนั้นก็จะกลายเป็นทัศนคติเมื่อทัศนคติเกิดขึ้นบ่อยๆก็จะกลายเป็นพฤติกรรมและเมื่อพฤติกรรมเกิดขึ้นซ้ำๆก็จะกลายเป็นรูปแบบของชีวิตลองสังเกตดูง่ายๆถ้าคนคนหนึ่งมีความคิดฟุ้งซ่านวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขามักจะวุ่นวายไปด้วยโต๊ะทำงานอาจรกบ้านอาจไม่เป็นระเบียบการใช้ชีวิตเร่งรีบสับสนเพราะจิตที่ไม่สงบมักสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่สงบในทางตรงกันข้ามถ้าคนคนหนึ่งฝึกให้จิตมีสติมีความเรียบง่ายเราจะพบว่าชีวิตของเขามักจะมีความเป็นระเบียบบ้านเรียบร้อยการพูดจาสงบการตัดสินใจไม่รีบร้อนไม่ใช่เพราะเขาพยายามจัดทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบแต่เพราะจิตที่สงบสะท้อนออกมาเป็นพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมลองยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันสมมุติว่าวันหนึ่งเราเกิดความโกรธใครสักคนตอนแรกความโกรธเกิดขึ้นแค่ในใจแต่ถ้าเราไม่รู้ทันมันไม่นานเราก็จะเริ่มพูดแรงขึ้นสีหน้าตึงเครียดบรรยากาศรอบตัวเริ่มอึดอัดแม้แต่คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็รู้สึกถึงความตึงเครียดนั้นได้นี่คือพลังของความคิดที่จิตปรุงแต่งแต่ในขณะเดียวกันเรามีสติรู้ทันว่าตอนนี้ใจเรากำลังโกรธเพียงแค่รู้ทันไม่ต้องรีบแก้ไม่ต้องกดข่มแค่เห็นว่าความโกรธกำลังเกิดขึ้นทันใดนั้นความโกรธจะเริ่มอ่อนกำลังลงคำพูดก็จะนุ่มนวลขึ้นพฤติกรรมก็เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนเพราะเมื่อจิตเปลี่ยนโลกที่เราสัมผัสก็เปลี่ยนตามพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกสติคือความสามารถในการรู้ทันว่าตอนนี้จิตกำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอะไรกำลังปรุงแต่งอะไรเมื่อเรารู้ทันความคิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะเราจะเริ่มเห็นความจริงข้อหนึ่งคือความคิดทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ของจิตเมื่อเราเห็นอย่างนี้บ่อยๆเราจะเริ่มไม่หลงตามความคิดทุกเรื่องความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ความโลภเกิดขึ้นก็รู้ความกังวลเกิดขึ้นก็รู้เพียงแค่รู้ทันการรู้ทันนี้เองจะค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของเราโดยธรรมชาติเมื่อจิตไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธการพูดก็จะนุ่มนวลขึ้นเมื่อจิตไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภการใช้ชีวิตก็จะเรียบง่ายขึ้นเมื่อจิตไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวการตัดสินใจก็จะมีปัญญามากขึ้นแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อพฤติกรรมของเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนตามไปด้วยคนที่มีความสงบมักดึงดูดบรรยากาศแห่งความสงบคนที่มีเมตตามักมีคนที่มีเมตตาเข้ามาในชีวิตนี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับแต่มันเป็นธรรมชาติของเหตุและผลในทางพุทธศาสนาเรียกว่ากรรม